บ่าวสองมาแอบเบิงแมงจินนายสักเบิดสักข้าวก่อนมันเกมทาแล่นเข้าหูเอ้าแล่นเข้าไปในหูบัดนี้มีแมงมามีมดกำลังมาตอมไตมันจะแล่นเข้าหูอีกรอบสองมีมดมาแล้วบัดนี้อ้าวมันหยันมดกัดตอนนี้รู้สึกว่ามดกัดสิรอดบ่น้อ